ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง AI Computer Science และเทคโนโลยี โดยจำลองสภาพแวดล้อม Mainnet และบันทึกการสลับไปมาระหว่างบล็อกเชน Testnet และ Mainnet ปัจจุบัน Testnet ดั้งเดิมจะยังคงทำงานอยู่ แต่จะปิดให้บริการในไม่ช้านี้ การ Reset Testnet 2 นะครับก็จะมีผลต่อโหนดนะครับก็คือมีผลต่อผู้ที่รันโหนดเท่านั้นนะครับจะไม่มีผลต่อPioneer หรือว่าผู้ที่ไม่ได้รันโหนดผู้ที่ขุดปกตินะครับก่อนที่เราจะมาเปิดรันโหนดได้นะครับเราก็ต้องไปเตรียมความพร้อมก่อนซึ่งกดที่ปุ่มตรงนี้มีอยู่2ส่วนด้วยกันนะครับก็คือติดตั้ง Docker นะครับติดตั้งโปรแกรมนี้ลงไปในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับโปรแกรมนี้คืออะไรเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับแล้วก็ Open Router Port ก็คือเปิดพอร์ตในเราเตอร์ตอนนี้ก็เป็นการรันโหนด Testnet 2 นะครับตอนนี้อยู่ที่ 200,000 กว่าบล็อกแล้วนะครับ 200,000 กว่าบล็อกบล็อกเชนนะครับ 200,000 กว่าบล็อกแล้วเราเวอร์ชันของโหนดนะครับก็เป็นเวอร์ชัน 0.5.0 แล้วรายละเอียดของระบบปฏิบัติการเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับแล้วก็ Node Installation Date ก็คือวันที่เราติดตั้งโหนดนะครับผมก็ติดตั้งโหนดมาตั้งแต่วันที่7นะครับเดือน5 2021นะครับก็ประมาณ3ปีที่แล้วนะครับ3ปีที่แล้วก่อนไปรับชมขอรบกวนเวลาท่านผู้ชมสัก3 วินาทีกดติดตามช่องกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับไปชมกันเลยครับสวัสดี Pioneer ทุกท่านครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตหน้าแอป Pi นะครับอัปเดตเมื่อวันที่18นะครับตุลาคม2024เรื่องของอัปเดตโหนดนะครับโหนดเป็นเวอร์ชัน 0.5.0 นะครับโหนด Runner Switch to Testnet 2เรื่องของโหนดนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่สำคัญของ Pi Network นะครับนั่นก็คือเป็นเรื่องของบล็อกเชนซึ่งโหนดนะครับไม่ได้บังคับต้องทำทุกคนนะครับแต่สำหรับคนที่ต้องการที่จะรันโหนดนะครับก็วันนี้มีการอัปเดตนะครับโหนดเวอร์ชันใหม่ซึ่งเรื่องของโหนดนะครับผมก็เคยอธิบายไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้นะครับที่มุมขวาด้านบนตรงนี้นะถ้าท่านอยากจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของโหนดนะครับก็ไปดูคลิปที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายอัปเดตนะครับอัปเดตโหนดเวอร์ชันใหม่เป็นเวอร์ชัน 0.5.0 นะครับเดี๋ยวเรามาแปลหน้าแอปกันก่อนนะครับจาก Pi Core Team วันที่18ตุลาคมนะครับเวลาเที่ยงคืน56นาที Pi Node เวอร์ชัน 0.5.0 ได้เปิดตัวแล้วซึ่งเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่ที่เตรียมโหนดให้พร้อมสำหรับบล็อกเชน Mainnet นะครับก็มีการอัปเดตนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมโหนดนะครับที่จะเข้าสู่บล็อกเชนของ Mainnet เรื่องของบล็อกเชนก็เช่นกันนะครับผมเคยอธิบายไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับท่านก็สามารถไปดูเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่มุมขวาด้านบนตรงนี้เช่นกันนะครับบล็อกเชนคืออะไรนะครับบล็อกเชนทำงานอย่างไรเข้าไปดูได้ครับผมแปะลิงก์ไว้มุมขวาบนตรงนี้นะครับให้เตรียมโหนดให้พร้อมสำหรับบล็อกเชน Mainnet การอัปเดตนี้จะเปลี่ยนโหนดไปสู่บล็อกเชน Testnet 2 โดยจำลองสภาพแวดล้อม Mainnet และบันทึกการสลับไปมาระหว่างบล็อกเชน Testnet และ Mainnet ปัจจุบัน Testnet ดั้งเดิมจะยังคงทำงานอยู่แต่จะปิดให้บริการในไม่ช้านี้สำหรับการใช้งานโหนด Testnet ดั้งเดิมจะยังคงทำงานตามปกติสำหรับ Pioneer และนักพัฒนาแอป Pi นะครับตอนนี้นะครับก็มีการอัปเดตโหนดเวอร์ชันใหม่นะครับเป็น 0.5.0 แล้วก็เป็นโหนดที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อ
เตรียมความพร้อมนะครับเข้าสู่ Open Network นะครับแล้วก็มีการแจ้งว่าแต่จะปิดให้บริการในไม่ช้านี้นะครับอันนี้ก็คือโหนดเดิมนะครับโหนดเดิมก็จะมีการปิดให้บริการในไม่ช้านี้นะครับดังนั้นนะครับตอนนี้สำหรับผู้ที่รันโหนดอยู่นะครับบนคอมพิวเตอร์ก็ให้ท่านนะครับเข้าไปทำการอัปเดตโหนดนะครับให้เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันก็คือเวอร์ชั่น 0.5.0 ด้วยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับกดเข้าไปที่ Learn More ตรงนี้นะครับPyNode เวอร์ชัน 0.5.0 เปิดตัวแล้วการเตรียมโหนดสำหรับ Mainnet เรารู้สึกตื่นเต้นที่จะแนะนำ PyNode เวอร์ชัน 0.5.0 ซึ่งเป็นการอัปเดตที่สำคัญในการเตรียมโหนดสำหรับบล็อกเชน Mainnet ด้วยการอัปเดตนี้ PyNode จะเปลี่ยนไปใช้บล็อกเชน Testnet 2 ซึ่งทดสอบการสลับไปมาระหว่างบล็อกเชนทำให้ผู้รันโหนดสามารถเปลี่ยนไปใช้ Mainnet ได้อย่างราบรื่นเมื่อพร้อมใช้งานนอกจากนี้ Testnet 2 ยังมอบสภาพแวดล้อมที่เข้ากันได้และเปรียบเทียบได้มากขึ้นที่โหนดจะได้สัมผัสบนบล็อกเชน Mainnetนะครับเขาบอกว่าเวอร์ชันใหม่เนี่ย 0.5.2 เนี่ยนะครับจะเป็นการเตรียมความพร้อมที่จะเข้าสู่ Mainnet นะครับแล้วก็จะทำให้ผู้ที่รันโหนดผู้ที่รันโหนดเนี่ยซึ่งเท่าที่ทราบมานะครับก็ประมาณ 200,000 โหนดทั่วโลกสามารถที่จะเปลี่ยนไปใช้ Mainnet ได้อย่างราบรื่นก็คือเมื่อเปิด Mainnet ขึ้นมาเนี่ยก็สามารถที่จะสลับเปลี่ยนไปใช้ Mainnet ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นการเตรียมความพร้อมของโหนดเวอร์ชันใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่แสดงอยู่ที่หน้าแอป Pi ตอนนี้นะครับโหนดต่างๆอาจยังคงใช้ Testnet เดิมต่อไปได้ในตอนนี้แต่บล็อกเชนนี้จะถูกปิดไม่ให้โหนดต่างๆใช้งานในไม่ช้านี้ Testnet จะยังคงทำงานตามปกติสำหรับ Pioneer และนักพัฒนาแอป Pi โดยไม่จำเป็นต้องดำเนินการใดๆในขณะนี้ทำให้มั่นใจได้ว่าแอป Pi สามารถรักษาเสถียรภาพและประสิทธิภาพได้โดยไม่ต้องให้นักพัฒนาแอป Pi ทำงานพิเศษเพิ่มเติมวิธีนี้ช่วยให้ Reset Testnet ได้ง่ายขึ้นในอนาคตโดยที่ส่งผลกระทบต่อโหนดเท่านั้นและจะไม่ส่งผลกระทบต่อแอป Pioneer และ Pi ที่ยังคงใช้ Testnet เดิมอยู่นะครับก็การ Reset Testnet 2 นะครับก็จะมีผลต่อโหนดนะครับก็คือมีผลต่อผู้ที่รันโหนดเท่านั้นนะครับจะไม่มีผลต่อPioneer หรือว่าผู้ที่ไม่ได้รันโหนดผู้ที่ขุดปกตินะครับดังนั้นนะครับผู้ที่ขุดปกติแล้วไม่ได้รันโหนดก็ไม่ต้องไปดำเนินการใดๆนะครับก็ขุดไปตามปกติเลยแต่สำหรับผู้ที่รันโหนดนะครับเราก็ต้องมาทำการอัปเดตโหนดให้เป็นเวอร์ชัน 0.5.0 นะครับหากคุณเรียกใช้โหนดและไม่ได้อัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่โดยอัตโนมัติโปรดดาวน์โหลดเวอร์ชัน PyNode ที่อัปเดตแล้วได้ที่นี่ถ้าของใครที่เข้าไปเปิดโหนดในคอมพิวเตอร์นะครับแล้วโหนดเนี่ยไม่ได้อัปเดตอัตโนมัติซึ่งผมเปิดเข้าไปแล้วนะครับผมลองเข้าไปแล้วแล้วก็ปรากฏว่าโหนดเนี่ยนะครับมันอัปเดตอัตโนมัติเลยนะครับพอเราเปิดเข้าไปปุ๊บมันก็จะทำการอัปเดตให้อัตโนมัติแต่ในตรงนี้นะครับแจ้งว่าหากเรารันโหนดนะครับแล้วโหนดเนี่ยไม่ได้อัปเดตเวอร์ชันอัตโนมัติก็ให้เรามาดาวน์โหลดโหนดเวอร์ชันใหม่ตรงนี้ได้นะครับนี่ก็เป็นช่องทางสำรองนะครับสำหรับผู้ที่โหนดไม่อัปเดตให้อัตโนมัตินะครับผลกระทบต่อเครือข่ายเปิดตามที่ระบุไว้ในการอัปเดตโหนดครั้งล่าสุดโหนดเป็นหัวใจสำคัญของการกระจายอำนาจสำหรับบล็อกเชน Pi ซึ่งสามารถเข้าถึงได้โดย Pioneer ทุกคนที่มีคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตและความก้าวหน้าของโหนดถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการบรรลุวิสัยทัศน์ของ Pi Network ขณะที่เรามุ่งหน้าสู่ Open Network ในปี 2024โหนด 0.5.0
หมายความว่าเรากำลังใกล้ที่จะตระหนักถึงประโยชน์จากเครือข่ายโนดที่แข็งแกร่งกว่า 200,000 แห่งของเราโนดนะครับมีถึง 200,000 แห่งนะครับทั่วโลกโดยปลดปล่อยศักยภาพของพวกมันเพื่อประโยชน์ของผู้บุกเบิกทุกคนและคนทั่วโลกรอคอยการอัปเดตในอนาคตในขณะที่เราพัฒนาเมนเน็ตโนดPi Network มีเป้าหมายที่จะเปลี่ยนผ่านไปสู่ Open Network ในปี 2024 โดยขึ้นอยู่กับการบรรลุเงื่อนไขเฉพาะและวัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์ตามรายละเอียดในประกาศนี้นี่ก็เป็นนะครับเงื่อนไขที่จะทำให้ Pi Network เข้าสู่ Mainnet ในช่วงปี 2024 นี้นี่ผมก็เคยทำคลิปแล้วนะครับมีอยู่3เงื่อนไขด้วยกันว่าจะเปิดในปีนี้ได้หรือไม่เนี่ยก็ผมแปะลิงก์ไว้มุมขวาด้านบนตรงนี้เช่นกันนะครับกดเข้าไปดูได้มี3เงื่อนไขนะครับที่จะพิจารณาว่า Pi Network จะเข้าสู่ Mainnet ในภายในปีนี้ได้หรือไม่ไปดูกันได้นะครับการเปลี่ยนแปลงนี้ขึ้นอยู่กับความพยายามร่วมกันของชุมชนของเราและผลกระทบของปัจจัยภายนอกหากต้องการทำความเข้าใจข้อกำหนดที่ส่งผลต่อความก้าวหน้าของเราไปสู่เป้าหมายสำคัญของ Open Network โปรดดูประกาศฉบับเต็มโอเคนะครับในส่วนของ White Paper นะครับผมก็ได้ทำเอาไว้แล้วเช่นเดียวกันนะก็ผมแปะไว้มุมขวานี้เช่นกันนะครับWhite Paper ฉบับดั้งเดิมนะครับปี 2019ก็อธิบายไว้รายละเอียดเยอะนะครับก็ไปเข้าไปดูได้นะครับก็หมดนะครับในส่วนของอัปเดตหน้าแอป Pi นะครับวันที่18ตุลาคมนะครับ2024ก็เกี่ยวกับเรื่องของโนดเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปดูหน้าตาของโนดนะครับเวอร์ชันใหม่นี่นะครับนี่คือหน้าตาของโหลดเวอร์ชันใหม่นะครับเป็นภาพจริงๆมันหน้ามันจะกว้างนะครับนี่คือส่วนที่1ส่วนที่2นะครับแล้วก็ส่วนที่3ผมซูมขึ้นมาให้เป็นหน้าจอแนวตั้งนะครับหลักๆก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือเป็นการเปิดเพื่อรันโนดนะครับแล้วก็ก่อนที่เราจะมาเปิดรันโนดได้นะครับเราก็ต้องไปเตรียมความพร้อมก่อนซึ่งกดที่ปุ่มตรงนี้มีอยู่2ส่วนด้วยกันนะครับก็คือติดตั้ง Docker นะครับติดตั้งโปรแกรมนี้ลงไปในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับโปรแกรมนี้คืออะไรเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับแล้วก็ Open Router Port ก็คือเปิดพอร์ตในเราเตอร์นะครับซึ่งเมื่อเราติดตั้งDocker แล้วเนี่ยนะครับพอเรากดข้างหลังจะมีปุ่มนี้นะครับพอเรากดเข้าไปนี่นะครับเขาก็จะบอกนะครับว่าเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วแล้วก็เปิดรัน Docker แล้วนะครับก็จะขึ้นเป็นสีเขียวถ้าหากเรายังไม่ติดตั้งหรือยังไม่เปิดรัน Docker นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงแล้วก็ส่วนที่2ข้างล่างนะครับก็คือ Open Router Port นะครับก็กดเข้าไปเขาก็จะแจ้งนะครับว่าพอร์ตที่จะให้เราเปิดเนี่ยนะครับเป็นพอร์ต31400ถึง31409นะครับเมื่อเราเข้าไปเปิดพอร์ตที่เราเตอร์แล้วเราสามารถเข้ามาเช็คได้นะครับตรงนี้โดยกดปุ่มเช็คตรงนี้นะครับทางPi Node ก็จะทำการรันนะครับว่าพอร์ตของเราเนี่ยเปิดหรือยังนะครับถ้าเปิดแล้วนะครับข้างหลังก็จะเขียน Open แบบนี้นะครับสเตตัสขึ้น Open ถ้าของใครที่ยังไม่ได้เปิดนะครับเมื่อเราเช็คก็จะเป็นสีแดงนะครับตรงนี้โอเคนะครับแล้วก็เมื่อเราเช็คพร้อมทั้ง2ส่วนแล้วนะครับเราก็กดที่ Continue นะครับเมื่อเรากด Continue ก็จะมาหน้านี้นะครับในส่วนหน้านี้นะครับก็จะเป็นหน้าของการรันโนดตอนนี้ก็เป็นการรันโนด
testnet 2นะครับตอนนี้อยู่ที่ 200,000 กว่าบล็อกแล้วนะครับ 200,000 กว่าบล็อกบล็อกเชนนะครับ200,000 กว่าบล็อกแล้วในส่วนของโนดเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้นะครับก็รันไปแล้วถ้าผมจำไม่ผิดขึ้นเป็นหลัก10 ล้านแล้วนะครับ10 ล้านกว่าบล็อกนะไม่แน่ใจว่า10 ล้านหรือว่า100 ล้านกว่าบล็อกแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นโนดที่เปิดรันบน testnet 2นะครับก็เริ่มมาแล้วตอนนี้ก็ 200,000 กว่าบล็อกแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นรายละเอียดนะครับรายละเอียดของโนดของเรากดเข้าไปดูนะครับก็จะมีรายละเอียดว่าโนดของเราเนี่ยนะครับเราเวอร์ชันของโนดนะครับก็เป็นเวอร์ชัน 0.5.0 แล้วรายละเอียดของระบบปฏิบัติการเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับแล้วก็ Node Installation Date ก็คือวันที่เราติดตั้งโนดนะครับผมก็ติดตั้งโนดมาตั้งแต่วันที่7นะครับเดือน 5 2021นะครับก็ประมาณ3 ปีที่แล้วนะครับ3 ปีที่แล้วแล้วก็ข้างล่างนี้นะครับก็คือเขาสรุปนะครับว่าใน90 วันที่ผ่านมานะครับเรารันโนดไปกี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งผมก็ไม่ได้รันทุกวันนะครับบางวันก็ไม่ได้รันโนดก็สรุปให้นะครับของผมก็อยู่ที่ประมาณ 27.87% นะครับในการรันโนดประมาณนี้นะครับในส่วนของการติดตั้งโนดนะครับถ้าหากท่านใดสนใจที่จะติดตั้งโนดเราต้องใช้เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับในการรันโนดถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะรันโนดแล้วก็ไม่รู้วิธีการติดตั้งนะครับก็ให้คอมเมนต์มาได้คลิปนี้นะครับว่าสนใจวิธีการติดตั้งนะครับเดี๋ยวผมจะดูจำนวนคอมเมนต์นะครับถ้าหากว่ามีคอมเมนต์หลายๆท่านสนใจนะครับผมก็จะทำคลิปวิธีการติดตั้งโนดให้นะครับซึ่งมีรายละเอียดเยอะพอสมควรนะครับเพราะเราต้องไปติดตั้ง2 ส่วนด้วยกัน2 ส่วนด้วยกันตามที่อธิบายตรงนี้ว่า1ต้องติดตั้งโปรแกรม Docker นะครับซึ่ง Docker เนี่ยก็มีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆอันนี้ก็เป็นล่าสุดที่รองรับกับเวอร์ชัน 0.5.0 ด้วยนะครับแล้วก็ต้องไปตั้งค่าเราเตอร์นะครับของบ้านของเราแล้วก็แต่ละแบรนด์เนี่ยแต่ละเครือข่ายเนี่ยก็มีการตั้งค่าที่แตกต่างกันไปอีกนะครับอันนี้ก็มีรายละเอียดถือว่าเยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมดูคอมเมนต์นะครับใครที่ต้องการที่จะติดตั้งโนดก็คอมเมนต์มาว่าสนใจวิธีการติดตั้งโนดนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการอัปเดตนะครับหน้าแอปพลายก็เป็นการอัปเดตโนดนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์กับ Pioneer นะครับแล้วก็ผู้ที่รันโนดอยู่ทุกท่านนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับร่วมสนับสนุนการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และอย่าลืมกดติดตามช่องกันทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ